รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำเชี่ยตกใจเลยเมื่อกี้ลงมารอคุณผู้ชมเดี๋ยวไปตามต่อนะครับคนพิสูจน์ผีนะ374ท่านนะ374ท่านเดี๋ยวผมออกไปนั่งรอด้านหน้าบ้านไม่ไหวนะครับโอ้โหเลยนะคนพิสูจน์ผีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วนะครับนะคอมเมนต์พูดคุยทักทายก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนตามเพื่อนมาดูนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ12ท่านแล้ว12ท่านแล้วนะครับผมก็สวัสดีลูกเพจคนพิสูจน์ผีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณสิริพรแชร์แล้วสวัสดีครับคุณสิริพรแชร์แล้วขอบคุณมากนะสวัสดีคุณนิพาด้วยครับ17ท่านแล้ว17ท่านนะสวัสดีคุณสุพันธ์ด้วยนะครับนะใครที่เพิ่งตามเข้ามาใหม่นะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะกดไลค์เพจนะครับกดติดตามเพจให้เราด้วยนะครับในระหว่างนี้กำลังรอคนนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกันพิมพ์ว่าแอดผู้ติดตามให้หน่อยนะครับตามเพื่อนในเฟซมาดูกันดีกว่านะมาร่วมพิสูจน์กับสถานที่นี้ไปพร้อมกับเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยเหรอต่อครับสวัสดีคุณนุชลีด้วยนะ22ท่านแล้ว22ท่านแล้วมาตามมานะสวัสดีคุณชินจังด้วยนะครับเปิดแชร์แล้วขอบคุณครับผมสวัสดีคุณอภิชัยด้วยนะ
นะครับก็20กว่าท่านตรงนี้แล้วเราเปิดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับสถานที่ในคืนนี้สวัสดีคุณหนุ่มหลานย่าโมเนี่ยนะครับ สถานที่ในคืนนี้นะครับ ที่ผมพาทุกคนมาร่วมพิสูจน์นะครับ มันเป็นสถานที่ที่เป็นลักษณะเรือนไทยนะครับเรือนผีมอญนั่นเองนะครับนะ วันนี้แชร์แล้วขอบคุณครับผม วันนี้เราจะมาสำรวจด้วยกันนะสำรวจพิสูจน์ไปด้วยกันว่าสถานที่ตรงนี้จะมีอะไรแปลกๆให้หรือเปล่านะครับ จะไม่มีการท้าทายใดๆทั้งสิ้นนะ แล้วเราจะไม่ใช้คาถาใดๆทั้งสิ้นนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะนะครับเดี๋ยวเราไปที่พระพุทธรูปนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทีมเพจคนพิสูจน์ผีกับการลุยเดี่ยวในครั้งนี้ที่จะพาทุกคนที่ดูอยู่ทางบ้านได้เห็นบรรยากาศภายในสถานที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือจะมีอะไรที่ข้าพเจ้าจะพบเจอขอให้ท่านช่วยอวยพรให้ข้าพเจ้าจบไลฟ์นี้ไปได้ด้วยดีด้วยครับสาธุโอเคนะค่อยๆไล่ทีละจุดทีละจุดแล้วกันนะครับกฎกติกามารยาทของเรางดพาดพิงเพจอื่นนะเจอคือเจอไม่เจอคือไม่เจอแนะนำให้ใส่หูฟังตลอดการไลฟ์สดนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องสติกเกอร์นะจะทำให้ไลฟ์แลกนะครับเราไม่เน้นมีคนตกข้างในด้วยสวัสดีคุณเศรษฐพงศ์ด้วยนะตู้ที่1ผ่านไปมาดูตู้ที่2กันดีกว่าเดี๋ยวนะไอ้เชี่ยเหมือนได้ยินเสียงผู้หญิงว่ะเปิดเกมหมดสวัสดีคุณพาบี้ด้วยครับพิมพ์แอดผู้ติดตามให้ผมหน่อยได้ไหมเพื่อนในเฟซจะได้เห็นกันนะครับผมกลัวไลฟ์ไม่แจ้งเตือนแชร์แล้วขอบคุณครับคุณบรรทัดตู้สวยมากนะขอบคุณครับคุณชินจังขอบคุณครับวันนี้ขอเน้นบรรยากาศก็พอนะคือห้องน้ำโคตรใหม่ห้องน้ำยังใหม่อยู่เลย
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ เหมือนคล้ายๆพวกโคมไฟเครื่องใช้อะไรสักอย่างหนึงอะที่เขาไม่ได้ย้ายออกนะครับเออเท่าที่ผมดูนะ คือแต่ละอย่างนี่ยังใช้ได้อยู่เลยสวัสดี42ท่านด้วยนะ จ๊ะเอ๋สวัสดีน้องกัญญาด้วยครับ สวยมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่รัชนีด้วยนะ อันนี้คือกันน้ำท่วมใช่ไหมเนี่ย แชร์แล้วขอบพระคุณมาก ๆ เลย ว่ะมันดูใหม่มากเลยนะห้องน้ำเนี่ย สวัสดีพี่ปูด้วยครับ สวัสดีครับผม ช่วยกันดันคอมเมนต์ให้หน่อยนะ ทุกคนครับที่น่ารัก ช่วยดันคอมเมนต์ให้ผมหน่อย อะไรร่วงขาวๆหน้ากล้อง ไม่มี ไม่มีนะพี่มุ้ย กระจกยังกับในหนังฝรั่งอะซ้ายมือ ไม่มีพี่ ผมไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปย้อนดูอีกทีนึง
60 ท่านด้วยนะจ๊ะมีคนเปิดประตูไม้ท่านไอ้บ้าเอ้ยจ๊ะเอ๋นี่มันเก๋นี่หว่าสวัสดี68 คนดูด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งตามเข้ามาดูใหม่นะครับ ผมฝากกดถูกใจกดติดตามเพจให้หน่อยนะครับ ถ้าชอบนะครับโซฟาสมัยไหนวะเนี่ยสวัสดีครับผม มีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ สวัสดีน้องมิวด้วยนะ สวัสดีคุณสามารถด้วยนะครับคนฐานใน YouTube จะไม่ขึ้นแล้วครับ YouTube ไม่ค่อยได้ มันยังไม่เปิดการมองเห็นนะครับผม เพราะว่าช่องทางการไลฟ์หลักของเรามันอยู่ที่ทางแอปฟ้านะทุกคนทางเพจนะครับเจอห้องน้ำอีกแล้วลงไปอาบน้ำก่อนได้ไหมเนี่ยสวัสดีน้องหน่วยด้วยครับแม็กชอบอ่างแค่ดูเฉยๆพาสำรวจทุกซอกทุกมุมสวัสดีจ้ามีใครแอบอยู่ข้างในไหมจ้า
ออนุญาตทุกคนนะครับทำภารกิจแรกตรงบริเวณจุดนี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอเชิญดวงวิญญาณที่วนเวียนอยู่ในสถานที่ตรงนี้ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้ข้าพเจ้าและคนอยู่ทางบ้านได้ยินได้สัมผัสได้เห็นด้วยครับสาธุเฮ้ยเสียงอะไรเสียงมันใครร้องอ่ะเนี่ย ออกมาหาหน่อยได้ไหมครับออกมาให้เห็นเป็นบุญตาหน่อยได้ไหมโอเคคือมันได้ยินเป็นลักษณะเสียงนะครับเสียงคล้ายๆเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะใครจะมาร้องไม่รู้เหมือนกันครับ ถ้าผมรู้ขนาดนั้นก็ไปเป็นเทวดาดีกว่า ได้ยินอะไรผมจะสาธยายให้คนดูฟังแล้วกันนะ
เก่าแก่ไม่กล้าท้าทายเลยจริงๆ อยู่คนเดียวเพราะวันนี้ทีมเพจอื่นไม่มีทีมเพจพันธมิตรเขาไม่ได้ไลฟ์กันนะครับ ผมเลยมาไลฟ์คนเดียวนะ ที่อื่นพี่ยังกล้าใช่ครับสถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่เป็นผีมอนนะครับผมนะแล้วมันเป็นสถานที่ที่เก่าแก่ด้วยเขาบำรุงรักษามาโดยถึงปัจจุบันนี้นะครับวันโกนกลัวอะไรกลัวดิครั้งก่อนที่พาทีมมาด้วยอ่ะไม่มีใครกล้าท้าทายเลยนะที่เนี่ยเฮ้ยเสียงอะไรวะมีใครอยู่ใต้เตียงไหมครับไม่ใช่ขาเตียงตกใจเข้าเวรอยู่ครับอยากดูก็อยากดูพี่เปิดทิ้งไว้ก็ได้เปิดทิ้งไว้ก็ได้พี่เอกพจน์ง่วงออกมาดิผมนอนเตียงท่านแล้วเนี่ย
ฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนมีอะไรขยับ สวัสดีคุณภาระด้วยครับ หาสาวมานอนด้วยสิ เรียกมาไม่ดีมาก อากาศอย่างดีอะนะครับ วันนี้อาจจะไลฟ์ไม่เต็มที่นะ เพราะว่าผมติดภารกิจนะครับ ต้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะ ขอเดินอีกสักรอบหนึ่งนะ เอาแบบทั่วๆ ขอทำภารกิจที่ 2 ตรงจุดนี้นะทุกคน สวัสดี 80 ท่านด้วยนะครับมาแล้วครับ พี่แม็กเป็นเรือนมอนครับผม คุณเอกพจน์ ขอกำลังใจหน่อยนะทุกคน ขอกำลังใจหน่อย สัมภเวสี หากท่านมีพลังงานอยู่ ช่วยออกมาปรากฏกายให้หน่อยได้ไหมครับ ถือว่าเป็นบุญตาให้คนดูทางบ้านได้เห็น สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เอาเวลาหัวตุจงเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยพยาบชาวหัวตุจงเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขีอัตตาลังปฏิหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ และรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุ ใครเห็นอะไรแคปนะครับ หรือคอมเมนต์บอกได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ใครวะ เฮ้ยเหมือนมีอะไรผ่านหลังไปเว้ยเมื่อกี้
ฮ้ยทุกคนมันเหมือนมีลมผ่านหลังไปอ่ะใช่พี่ จริงๆพี่มุ้ยผมรู้สึกเย็นๆด้านหลังสวัสดีคุณเอ็มมักด้วยครับนะยินดีต้อนรับนะทุกคนนะครับที่เข้ามาใหม่รับชมกันใหม่ๆนะครับเคลียร์ก่อนใครครับมีใครแกล้งผมไหมหุ้ยสวัสดีคุณปิยวัฒน์ด้วยอืมอืมสวัสดีคุณอินทรชิตด้วยครับเฮ้ยมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะเสียงออดแอดกึกกักอะไรวะชยะเยยนเราเป็น FC ไหนดีไม่รู้ครับผมคุณได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงก่อนนะครับอาจจะขอจบไลฟ์ไว้หน่อยนะทุกคนนะครับเนื่องจากติดภารกิจต้องไปโรงพยาบาลต่อนะครับวันนี้ผมเลยพาทุกคนมาแค่สำรวจบรรยากาศข้างในพอนะขออภัยจริงๆนะครับขออภัยจริงๆเราขอบคุณครับนะก็ขอบคุณจริงๆนะครับนะขออภัยด้วยที่วันนี้อาจจะจบไวนะครับเพราะว่าผมต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนนะสวัสดีพี่มัมด้วยครับใครที่เพิ่งเข้ามาผมแนะนำไปดูย้อนหลังกันนะครับวันนี้เราเน้นการพิสูจน์นะครับผมฝากบ้านเป็นฝาเทียมหาดูยากเดี๋ยวนี้หรอขอบคุณครับใครที่ติดตามแล้วขอบพระคุณมากๆนะเดี๋ยวเราไปเจอกันคืนวันพุธนะครับคนพิสูจน์ผีนะสำหรับคืนนี้ผมขออนุญาตจบไลฟ์ก่อนนะครับ40 นาทีก็พอแล้วมั้งนะครับเพราะผมกลัวไปไม่ทันนะครับนัดหมอไว้ด้วยหลอนมากครับขอบคุณครับนะก็โอเคครับเดี๋ยวคนพิสูจน์ผีนะครับผมลูกหลานคนไทยสายมอญถ้าอยากเจอจริงๆมีวิธีนะแค่เล่นกับขื่อบ้านหรือเสาเอาบ้านได้เจอแน่โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะจำไว้นะครับคุณดิวยังไงใครที่ติดตามใหม่แล้วขอบคุณครับใครที่ยังไม่ติดตามผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะใช่ครับผมใช่ครับพี่รัชนีนะครับพอดีช่วงนี้แกเป็นหลายโรคนะครับเลยต้อง
เข้าออกโรงพยาบาลประจำนะ ก็ขออภัยด้วยขออภัยด้วยเดี๋ยววันพุธเดี๋ยวผมชดเชยเวลาให้นะครับ ยังไงก็คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคนบ๊ายบาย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 